วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Rabbit Tail กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องช่วงเวลาดีๆที่มีแต่รักใน EP ที่ 7-8 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะจากความเดิมตอนที่แล้วหยวนสู้ไปดื่มเหล้ากับจี้หวยเนื่องจากทุกข์ใจเรื่องหลิวหลีเช้าวันต่อมาอาการปวดหัวจึงโจมตีเขาเหตุเพราะเมื่อคืนดื่มเหล้าไปหลายกาหยวนสู้สั่งคนเตรียมรถม้าเขาจะไปจวนสกุลฮวาเสียหน่อยแต่หลิวหลีกลับไม่ยอมออกมาเจอเขาให้สาวใช้มาบอกว่าเพื่อเลี่ยงความสงสัยแล้วต่อจากนี้ไปจึงไม่สามารถไปพักผ่อนหย่อนใจเป็นเพื่อนหยวนสู้ได้อีกต่อไปหยวนสู้ไม่ได้ว่าอะไรเดินทางเข้าวังหลวงว่าราชการต่อหัวข้อในวันนี้คือการเจรจาสงบศึกกับแคว้นจินโพจะมีการจัดงานเลี้ยงประชุมหมื่นแคว้นขึ้นแคว้นรอบๆจะส่งทูตเข้าร่วมสร้างสัมพันธไมตรีดังนั้นทางฝ่ายวี่จิงเองก็ต้องเลือกสรรผู้เจรจาสงบศึกให้ดีอ๋องอิงเสนอตนหยวนสู้จึงบอกฮองเต้ว่าเป็นอ๋องอิงก็นับว่าเหมาะสมดีแต่ถึงอย่างไรก็ควรพิจารณาทุกอย่างให้รอบคอบเสียก่อนด้านหลิวหลีนั้นเมื่อได้ยินข่าวนี้นางรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากนางจะปล่อยให้อ๋องอิงเป็นผู้เจรจาสงบศึกไม่ได้คำพูดของเขาโง่งมไปหน่อยความคิดก็ประหลาดดังนั้นนางต้องหาใครสักคนที่มีฐานะทัดเทียมกับเขามาเป็นหมากแทนหลิวหลีสั่งสาวรับใช้เตรียมรถม้าไปหาหยวนสู้นางต้องกล่อมเขาให้เป็นผู้เจรจาสงบศึกให้ได้แม้ก่อนหน้านี้นางเพิ่งจะไล่เขาออกห่างจากนางก็ตามเมื่อหยวนสู้ได้ยินว่าหลิวหลีมาหาตนเขาดีใจจนเหนือเต้นมีวายเล่นตัวออกไปพบนางช้าหลิวหลีลากเขาไปโรงอาบน้ำใช้คำหวานหลอกล่อจ่ายเงินไปมากโขเพื่อขัดตัวให้เขานางคิดว่าเขาต้องพึงพอใจกับผลงานชิ้นโบแดงของนางแน่ๆทุกอย่างกลับตรงกันข้ามหยวนสู้รู้สึกว่าเขากำลังถูกนางทรมานมากกว่าเนื้อตัวของเขาถูกขัดจนระบมไปหมดหลังเสร็จได้เดินมาหาหลิวหลีพร้อมแสดงความเครียดแค้นต่อนางหลิวหลีไม่เข้าใจว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมเขาถึงไม่พอใจข่าวการคัดเลือกผู้เจรจาสงบศึกถูกกระจายไปรอบเมืองคุณหนูเถียนคิดสนับสนุนอ๋องอิงนางตกหลุมรักเขาเต็มเปาย่ามอ๋องอิงมาคัดเลือกตามหานักดนตรีที่หอแห่งนี้คุณหนูเถียนจึงเป็นผู้คอยช่วยเหลือเขาหยวนสู้รู้สึกว่า 2-3 วันมานี้เนื้อตัวของเขาสบายกระปี้กระเป๋าเป็นพิเศษไม่รู้เพราะเหตุอันใดเขาได้เล่าเรื่องไปโรงอาบน้ำให้จี้หวยฟังอีกฝ่ายเลยบอกว่าตนก็อยากขัดตัวเช่นกันหยวนสู้นั้นเขาไม่รู้ว่าการขัดตัวคืออะไรเมื่อจี้หวยบอกจึงเข้าใจในความปรารถนาดีของหลิวหลีดังนั้นเขาจึงมาจวนสกุลฮวาของนางระหว่างทางเห็นอ๋องอิงกำลังหาเสียงอยู่การมาจวนสกุลฮวาโดยไม่บอกกล่าวทำให้หยวนสู้ประสบพบเจอกับเคราะห์ร้ายเขาถูกกลไกภายในจวนเล่นงานโชคดีที่หลิวหลีปิดกลไกได้ทันแต่แขนเสื้อของเขาก็ขาดไปเสียแล้วหลิวหลีดึงดันเป็นผู้เย็บให้ฝีมือการเย็บปักถักร้อยของนางไม่ได้เรื่องเท่าไหร่จึงออกมาดูไม่ได้ความจริงที่หยวนสู้มาหานางนั้นเป็นเพราะเขาต้องการขอโทษเรื่องที่เข้าใจผิดที่โรงอาบน้ำทั้งสองคุยกันดีๆสุดท้ายหยวนสู้ก็ได้ถุงหอมรูปปักฟ้าๆมาอีกใบหนึ่งหลิวหลีตั้งใจปักให้เขาทีแรกเขาคิดว่าเป็นหมีขาวแต่นางบอกว่าดูยังไงนี่มันฟ้าๆชัดๆนางตั้งใจปักจนมือพลุนไปหมดแล้ววันต่อมาหลิวหลีก็ไปหาหยวนสู้ที่ตำหนักของเขาบ้างแต่ทหารองครักษ์กลับบอกว่าเขาไม่อยู่เขาคงกำลังสืบคดีอยู่แน่ๆเป็นเช่นนั้นในตอนนี้หยวนสู้อยู่ที่ศาลต้าหลี่แซงปล่อย2 โจรที่คิดลักลอบสังหารหลิวหลีออกไปถึงอย่างไรจินโพก็ต้องส่งคนมาเจรจาสงบศึกบ่าวรับใช้ย่อมกลับไปหานายของตนปล่อย2 โจรนั่นไปเพื่อตามหารังของมันหลิวหลีดักรอหยวนสู้อยู่ที่หน้าศาลต้าหลี่สาวรับใช้ได้เจอจี้หวยอีกครั้งนางไล่ตีเขาเหตุเพราะบังอาจปลอมตัวเข้าไปในจวนสืบเรื่องคุณหนูของนางจี้หวยบอกให้นางฟังเขาอธิบายเสียก่อนทั้งหมดที่เขาทำไปเป็นเพราะถูกหยวนสู้สั่งมาเขาไม่ได้ตั้งใจขณะเดียวกันวันนี้หลิวหลีเอาใจหยวนสู้เป็นพิเศษเขาพานางกลับตำหนักของเขานางเอ่ยปากเรื่องที่อยากให้เขาลงเป็นผู้เจรจาสงบศึกหยวนสู้ถามว่าเพราะเหตุใดหลิวหลีตอบว่าอ๋องอิงไม่ชอบสกุลฮวาของนางเท่าไหร่หากให้อ๋องอิงเป็นผู้เจรจานางกลัวสกุลฮวามีภัยหยวนสู้กลับเอาเรื่องที่หลิว
ลิวหลีแซงอ่อนแอภายใต้ความแข็งแกร่งออกมาพูดคำพูดของเขาไม่ถูกหูนางเท่าไหร่ลิวหลีโมโหจัดคิดว่าเขาคงแคลงใจในตัวนางเช่นนั้นก็อย่าคุยกันเลยเสียดีกว่าลิวหลีเดินหนีหยวนสู้ระหว่างนั้นนางบังเอิญเจอนักฆ่าหญิงผู้หนึ่งจึงได้วกกลับมาหาเขาใหม่แซงบอกว่าหลายวันมานี้นางอุตส่าห์ตรากตรำหวังเจรจากับเขาก่อนกลับขอชาสักถ้วยก็แล้วกันหยวนสู้ให้สาวรับใช้ยกชามาให้ลิวหลีจึงวิจารณ์มือสาวรับใช้คนนั้นว่าปลายนิ้วหยาบกร้านคล้ายกับพี่ใหญ่ของนางที่ถือดาบมานานปีหยวนสู้รู้ได้ทันทีว่านางต้องการบอกสิ่งใดเขาเรียกองครักษ์จับตัวสาวรับใช้คนนี้ไว้เมื่อสาวรับใช้คนนี้คิดจะลงมือสังหารเขาจึงสายไปเสียแล้วนางแฝงตัวอยู่ที่นี่มาหลายปีไม่คิดว่าจะถูกลิวหลีสงสัยได้หยวนสู้สั่งทหารพาสาวรับใช้ผู้นี้ไปสอบสวนยังศาลต้าลีอีกทั้งเพื่อตอบแทนลิวหลีแล้วหยวนสู้รับปากเป็นผู้เจรจาสงบศึกเขาดำเนินการเปลี่ยนเบารับใช้ภายในตำหนักทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยวินหานได้รับข่าวเรื่องเปลี่ยนคนข้างกายหยวนสู้ความจริงแล้วเขาเองก็เป็นไส้ศึกเช่นกันเขาทำตัวแนบเนียนเสียจนหยวนสู้เชื่อสนิทใจว่าเขาเป็นผู้พักดีวันต่อมามีการประชุมที่ท้องพระโรงแทนที่หยวนสู้จะเสนอตัวเป็นผู้เจรจาสงบศึกเขากลับบอกฮองเต้ว่าผู้ที่สมควรเจรจาในครั้งนี้ไม่ใช่เขาหรืออองอิงแต่เป็นลิวหลีต่างหากเขาเสนอชื่อนางฮองเต้จึงเรียกลิวหลีเข้าพบหน้าที่นี้ถูกมอบหมายให้ลิวหลีเสร็จสับแน่นอนว่านางโมโหหยวนสู้เป็นอย่างมากหยวนสู้สั่งจี้หวยคอยจับตาดูลิวหลีให้ดีอองอิงนำเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ขึ้นทูลไทเฮาเขารู้สึกสงสารลิวหลีเพราะคิดว่านางบอบบางอ่อนแอแต่ไทเฮาคิดต่างหากลิวหลีไม่อยากเป็นผู้เจรจาสงบศึกแล้วหยวนสู้จะเสนอชื่อนางได้อย่างไรไทเฮาเรียกตัวลิวหลีเข้าพบสั่งนางย้ายมาอยู่ในวังเป็นการชั่วคราวซึ่งถือเป็นการขังลิวหลีทางอ้อมลิวหลีอุดอู้อยู่ในวังแห่งนี้นางใช้เวลาเล่าเรื่องชายแดนให้เหล่านางกำนันฟังแก้เบื่อมีวันหนึ่งหยวนสู้ใช้ข้ออ้างเข้าเฝ้าไทเฮามาพบลิวหลีได้ต่อปากต่อคำกับนางสักประโยคเขาก็รู้สึกพึงพอใจแล้วนางกำนันของไทเฮาออกปากเตือนหยวนสู้ว่าเขาไม่ควรมาพบลิวหลีบ่อยๆจากนั้นลิวหลีก็ใช้ชีวิตอยู่ในวังเรื่อยมานางแข่งกับความอดทนของไทเฮาคืนหนึ่งนางฝันร้ายฝันเห็นบิดามารดาออกรบเกือบตัวตายเมื่อลิวหลีตื่นนางบอกตัวเองว่าเพื่อสกุลฮวาแล้วนางไม่มีทางมอบโชคชะตาให้กับผู้อื่นจัดการตามใจชอบเป็นแน่เวลาต่อมาลิวหลีจึงออกไปชมดอกไม้กับเหล่าสนมพวกนั้นต่างชื่นชมการแต่งกายของลิวหลีบอกว่าเสื้อผ้าพวกนี้นางได้รับพระราชทานมาจากไทเฮาลิวหลียังได้พบองค์ชาย3เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ชื่นชอบการวาดรูปนางขอให้เขาวาดรูปให้นางแผ่นหนึ่งองค์ชาย3วาดแมวเหมียวตัวน้อยน่ารักถูกใจลิวหลีเป็นอย่างมากจากนั้นลิวหลีมาเข้าเฝ้าไทเฮาอวดเสื้อผ้าที่ไทเฮามอบให้ว่าได้รับคำชื่นชมมากแค่ไหนเมื่อไทเฮามอบเสื้อผ้าให้นางแล้วนางเองก็มีของมอบให้ไทเฮาเช่นกันลิวหลีให้สาวรับใช้นำชุดเข้ามาชุดนี้ลิวหลีตัดเย็บขึ้นมาจากเศษผ้าของไทเฮาทีแรกไทเฮาไม่ชอบเพราะดูไร้ระเบียบลิวหลีอธิบายว่าผู้คนที่ชายแดนต่างต้องใช้เสื้อผ้าที่ตัดเย็บขึ้นมาจากเศษผ้าตอนนี้ถือเป็นยุคที่รุ่งเรืองไทเฮาย่อมไม่เข้าใจความยากลำบากนี้นางเพียงอยากบอกให้ไทเฮาได้รู้ได้ฟังเช่นนั้นไทเฮาจึงพอพระทัยขึ้นมาวันต่อมาลิวหลีกับหยวนสู้กำลังชื่นชมผลงานวาดรูปขององค์ชาย3ที่ศาลาหน้าตำหนักไทเฮามองดูพวกเขาแล้วนึกถึงตนเองในสมัยก่อนพระนางคิดว่าอองอิงกับลิวหลีดูเหมาะสมกันดีแต่หากเป็นหยวนสู้กับลิวหลีแล้วนั้นคงวุ่นวายน่าดูไทเฮาเดินเข้าไปถามลิวหลีว่าอองอิงดูเป็นเช่นไรบ้างก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 7-8 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า